สวัสดีครับวันนี้แต่งตัวหล่อไหม รู้ไหมผมไม่ทำอะไรมาคือพวกผมเนี่ยต่อสู้โดยลำพังวันนี้ผมเดินทางไปนู่นเนี่ยแม่น้ำโขงไปหนองคายไปติดต่อทำธุรกิจมานะฮะเสร็จจากการติดต่อทำธุรกิจแล้วก็เดินทางกลับมากรุงเทพมาร่วมงานรับปริญญาหลานสาวสิ่งที่ผมตัดสินใจเนี่ยเดินทางไปแบบเร่งด่วนตั้งแต่เมื่อคืนก็คือก่อนหน้านี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้ออกมาใช้อำนาจแทรกแซงการทำงานของฝ่ายบริหารในเรื่องงบประมาณ 2.2 ล้านบาทในการที่จะเอาเงินจำนวนนี้มาสร้างเมกะโปรเจกต์เกี่ยวกับรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่จะเชื่อมต่อระหว่างยุโรปเชื่อมต่อระหว่างในโลกตะวันออกและศูนย์รวมเนี่ยมันอยู่ที่ประเทศไทยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้มาก้าวก่ายแทรกแซงการบริหารงานของรัฐบาลแล้วก็สั่งว่าเงิน2.2 ล้านบาทเนี่ยรัฐบาลไม่สามารถทำได้กลัวเหลือเกินกลัวว่าคนไทยจะเป็นหนี้สัก50 ปีหรือ100 ปีพูดตรงๆพูดง่ายๆก็กลัวรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์จะไปเรียนแบบรัฐบาลของในชวนหลีกภัยสร้างตอหม้อไว้7 ชั่วโคตรพ่อแม่มึงจนป่านนี้ยังไม่ทำอะไรกันเลยพอเมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญออกมาอีกแล้วไปก้าวก่ายอำนาจประชาชนเสียงบริสุทธิ์20 กว่าล้านเสียงแล้วก็ก้าวก่ายพระราชอำนาจขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำให้ผมตัดสินใจเลยครับเสร็จจากเวทีตีรถขึ้นหนองคายทันทีนี่คือธุรกิจใหญ่เลยนะพี่น้องนะแล้วมันจะเป็นรายได้อย่างมหาศาลเลยที่จะเป็นน้ำเลี้ยงให้กับเราเอาไว้เอามาโค่นล้มกลุ่มองค์กรอิสระและอำมาตย์ผมไปติดต่อกับฝั่งลาวเรียบร้อยครับว่าจะเอาเรือแจวฮะผมจะลงเรือแจวสัก10 ลำให้ภรรยาผมเป็นคนควบคุมธุรกิจนี้แล้วก็ให้เธอเนี่ยมีหน้าที่ในการพายเรือแจวจากฝั่งไทยไปฝั่งลาวคอยรับสินค้าจากยุโรปรับกระเป๋าแบรนด์เนมจากฝรั่งเศสที่เขาเดินทางมาด้วยรถไฟฟ้าความเร็วสูงผ่านมารัสเซียเข้ามาจีนเข้ามาลาวแล้วก็มาจอดที่ลาวขนลงเรือแจวจากธุรกิจที่ผมกำลังจะทำนี้เข้ามาฝั่งไทยหลังจากนั้นนะผมบอกลูกชายลูกสาวผมเลยว่าหยุดเรียนแล้วลูกเอ้ยไปร่วมทำธุรกิจกับพ่อนี่ไปร่วมทำธุรกิจกันลูกชายลูกสาวผมว่าหนูมีความรู้เพียงแค่พูดภาษาอังกฤษออกนั่นแหละลูกจะทำรายได้มหาศาลเพราะอีกต่อไปลูกหลังจากที่คุณแม่เนี่ยไปทำธุรกิจเรือแจวขนกระเป๋าแบรนด์เนมมาจากฝรั่งเศสหลุยส์วิสตองต่างๆนี่จะลงเรือแจวของแม่หนูข้ามมาขายในประเทศไทยส่งต่อไปสิงคโปร์มาเลเซียฟิลิปปินส์อินโดนีเซียนู่นหนูทำอะไรล่ะพ่อหนูก็ป้าจะลงทุนให้ซื้อเกวียนลูกซื้อเกวียนคอยรับคนจากฝั่งลาวที่เขาเดินทางด้วยรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่เป็นบรรดานักธุรกิจทั้งหลายที่เขาจะเอากระเป๋าแบรนด์เนมเอาสินค้าจากยุโรปเนี่ยลงเรือเขานั่งเรือไม่ปลอดภัยให้เขานั่งเกวียนจากฝั่งลาวข้ามมาฝั่งไทยนี่แล้วก็หนูก็ทำหน้าที่ขับเกวียนลูกขับเกวียนมันเลยขับเกวียนมาจากหนองคายมากรุงเทพมหานครนี่ถ้าเกิดรายได้มหาศาลเลยครับก็ลองนึกดูครับวันนี้จากยุโรปฝรั่งเศสเขาเชื่อมไฟฟ้าความเร็วสูงเขาลงทุนกันมหาศาลเชื่อมยุโรปเลยมาถึงรัสเซียมาถึงจีนเข้ามาที่ลาวตะวันออกจากแหล่งน้ำมันดิบ
เขาเชื่อมต่อมาถึงอินเดียเข้าปากีสถานเข้าพม่าแล้วเขาก็มารอประเทศไทยจากไทยเขาจะไปรัสเซียไปไม่ได้เขาจะไปฝรั่งเศสเขาไปไม่ได้เขาจะไปยุโรปเขาไปไม่ได้เพราะว่ามันติดปัญหาประเทศไทยก็ทำธุรกิจเกวียนกันแล้วกันลูกเอาเกวียนลากเลยฮะลากไปเลยขอบคุณครับนี่จะเป็นรายได้อย่างมหาศาลเลยครับสมกับที่บรรดาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้ออกมาว่าทำทางให้เสร็จกูไม่ทำทางแล้วปล่อยให้แม่งเป็นทางเกวียนไปเลยประเทศไทยปล่อยแม่งไปเลยเป็นทางเกวียนกลับไปใช้เกวียนกันแล้วพี่น้องเอาไหมพี่น้องก็ทั่วโลกก็เปลี่ยนแปลงวันนี้ทั่วโลกก็เปลี่ยนแปลงหมดเขาเอารถไฟฟ้าความเร็วสูงเพื่อที่จะขนถ่ายสินค้าจากทวีปยุโรปเข้ามายังประเทศทวีปเอเชียเข้ามาเอเชียกลางออกไปตะวันออกกลางออกไปนู่นยังแอฟริกานู่นสันดานเอ้ยไอ้แก่6 ตัวนี่แม่งเอ้ยมันสมควรให้กับฉายานามว่าไอ้แก่การีบ้านการีเมืองไอ้แก่จังไรก็เลยทำให้เกิดความคิดว่าเราควรจะอาศัยวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสครับพี่น้องทำการค้าแบบนู่นสมัยนู่นสมัยที่เขาเรียกว่าเส้นทางสายไหมเอาแบบนั้นนะกลับไปอยู่ยุคเก่ากันแล้วทีนี้คนไทยจะทำยังไงก็ไปบอกต่อไปเลยว่าต่อไปนี้มึงไม่ต้องสร้างงบประมาณอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องของงบประมาณอะไรรัฐบาลที่มานี่ไม่ต้องอนุมัติงบประมาณขายแม่งเลยเครื่องบินเจ็ตกี่ลำขายให้หมดรถไฟกี่ขบวนขายให้หมดรถทัวร์กี่คันขายแม่งให้หมดโรงงานผลิตน้ำมันทั้งหลายปิดให้หมดไม่ต้องใช้โรงไฟฟ้าไม่ต้องเอาโรงงานไฟฟ้าพลังบำรุงไม่ต้องสร้างเปลืองเงินภาษีประชาชนกลับไปใช้เกวียนกับเรือกันประเทศไทยเราต้องการแบบนี้ไอ้คนแก่6 ตัวเนี่ยมันต้องการเห็นประเทศเป็นแบบนี้เราก็ต้องช่วยมันละครับพี่น้องช่วยมันทำให้ความต้องการของมันเนี่ยเป็นจริงขึ้นมาถึงเวลาโคตรพ่อโคตรแม่แม่งจะตายเนี่ยแล้วก็เอาใส่เกวียนไปแล้วก็ค่อยๆขับไปถึงเวลาโคตรพ่อโคตรแม่แม่งจะออกลูกแล้วก็ไปรับหมอตำแยมาหามันไม่ต้องไปออกลูกโรงพยาบาลดีๆจะได้อยู่เท่ากันไงทีนี้คนไทยเราจะเท่ากันหมดแล้วเกวียนผมก็ซื้อได้พี่ก็ซื้อได้ลูกพี่ก็ซื้อได้เยอะแยะไปเกวียนวันนี้จอดไว้เต็มไปหมดเอามาทำเครื่องประดับร้านค้าร้านอาหารกันเอามาทำประโยชน์ซะเอามาทำเป็นรายได้ของแผ่นดินซะให้มันได้ตามความต้องใจของมันเลยเราจะเอากันอย่างนั้นไม่ถามคนไทยว่าตกลงแล้วคนไทยจะเอาอย่างนั้นหรือคนไทยเราต้องการอย่างนั้นจริงหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกแล้วครับว่าถึงเราต้องการอย่างไรแต่ถ้าหากว่าเรากลับไปอยู่ในยุคสมัยแบบนั้นผมก็คิดว่าอีกหน่อยคงจะมีไดโนเสาร์เกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างแน่นอนไดโนเสาร์นี่มันหายไปจากโลกนี้แล้วอีกหน่อยมันจะต้องเกิดขึ้นนะแล้วไดโนเสาร์เนี่ยมันเริ่มปรากฏหัวมาให้เห็นแล้วเมื่อวานนี้นั่งอยู่เต็มเลย6 หัวที่ศาลรัฐธรรมนูญต้องบอกว่าไอ้นี่ไดโนเสาร์จริงๆไม่รู้ว่าเป็นไดโนเสาร์หลงยุคมาจากไหนเมื่อก่อนนี้เราได้เห็นนะคิงคองเนี่ยเขาเอาไปไว้ที่ห้างพาต้าผมว่าถึงเวลาหรือยังครับพี่น้องที่จะจับไอ้ไดโนเสาร์6 ตัวเนี่ยเอาไปอยู่บนห้างพาต้าบ้างแล้วให้เราไปซื้อตั๋วกันไปดูมันจับแม่งได้6 ตัวเนี่ยไปอยู่ห้างพาต้าแล้วก็ให้คนตีตั๋วไปดูอ๋อนี่ไงไดโนเสาร์แม่งหลงยุคหลงสมัยเนี่ยไอ้พวกนี้นี่เองเชื้อไดโนเสาร์เชื้อของสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยมันมาขึ้นมาอยู่ในหัวสมองของคนที่นั่งอยู่ในตำแหน่งที่สูงของประเทศมันก็เลยทำให้ประเทศไทยเราวันนี้กลายเป็นประเทศหลงยุคไปแล้วกลับมาถึงกรุงเทพเข้าใจว่าจะรีบไปหาของให้กับหลานสักชิ้นหนึ่งสิ่งที่
ได้ข่าวมาทางหน้าจอโทรศัพท์12:10 นาทีเดี๋ยวผมลืมชื่อมาแล้วขอดูแป๊บหนึ่งไอ้นี่มันชื่ออะไรวะไม่อยากจะจำมาเลยอ้อไอราเชนตระกูลเวียงส่งเสียงนี่ไปถึงพี่น้องนนทบุรีเลยนะไอราเชนตระกูลเวียงเนี่ยฮะปรากฏว่าเอากลุ่มกกปสเอาไปทำอะไรเอาไปที่หน้าสำนักงานปปชไปถึงลงเต้นไว้4 เต้นแล้วก็เอาป้ายผ้าไปติดปิดทับสำนักงานปปชผมว่ามันจะมาเซ้งปปชจ่อจากกูหรือเปล่าวะอ่านข้อความไปอ่านข้อความมาอ้าวชิบหายแล้วมึงสงสัยมึงกับกูนี่ต้องเจอกันแล้วครับนะบอกนายราเชนตระกูลเวียงเลยครับนะว่าถ้าค่ำคืนนี้มึงไม่ย้ายเวทีออกพรุ่งนี้มึงเจอระเบิดแน่นอนผมบอกไปถึงนายราเชนตระกูลเวียงบอกไปถึงกปปสนนทบุรีเต็นท์ที่ตั้งไว้น่ะกูไม่ใช้ของมึงขนออกไปถ้าไม่ขนออกไปเจอระเบิดแน่นอนเดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดพวกเราทั้งหลายเนี่ยวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าผลิตระเบิดกันทุกวันผลิตระเบิดกันทุกวันเสียดายมันไม่ยอมราดน้ำลงชักโครกเก็บเอาใส่ถุงเอาไว้แล้วก็บอกนายราเชนตระกูลเวียงว่าพรุ่งนี้ถ้าไม่เคลื่อนย้ายเต็นท์ออกจากหน้าปปชก็เอาระเบิดขี้ไปกว้างแม่งเลยสันดานประเทศเนี่ยเขาต้องผลักดันให้เดินหน้าประเทศต้องเดินหน้าให้ทันยุคทันสมัยแต่ดันมาสนับสนุนแนวทางในการที่จะเอาประเทศถอยหลังกลับไปใช้เกวียนใช้เรือวันนี้ถ้าจะใช้เรือจากทางเหนือลงมาต้นสายแม่น้ำเข้ามามันมาติดหมดนะครับสะพานต่างๆสร้างเตี้ยหม้อค่อมน้ำซ้ำผักตบชวาเต็มไปหมดแล้วกูจะมากันยังไงอ่ะเราจะมากันยังไงต่อไปมันเป็นไปไม่ได้ที่ประเทศจะกลับมาสู่ยุคหินฟินสโตนอีกครั้งหนึ่งมันต้องไปดาวอังคารอย่างประเทศจีนเขาไม่ใช่ว่าอยู่ยังไงจะอยู่อย่างนั้นวันนี้ในน้ำมีปลาหรือเปล่าในนามีข้าวหรือเปล่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวใครขโมยกูไปแดกหาหมดกูถามจริงๆมันไปอยู่ที่ใครหมดประชาชนคนไทยทุกวันเนี่ยทำมาหากินหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินอดหลับอดนอนกลางวันก็หิวกลางคืนก็หิวตกดึกยิ่งหิวหนักเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าเช้ากูไม่มีอะไรตกถึงท้องกันทำงานด้วยความยากลำบากมาตลอดเขาก็ทนอุตสาห์เสียภาษีเขาก็ทนอุตสาห์รักษากติการักษากฎหมายเขาก็ทนอุตสาห์รู้จักการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกเดินหน้าสู่ประชาธิปไตยแต่ไม่น่าเชื่อครับพี่น้องว่ามีคนบางกลุ่มที่แก่แล้วไม่แก่เลยวันนี้ต้องด่าหนักๆว่าไอ้พวกแก่พวกนี้พี่น้องตรงนี้นะครับถึงแม้อายุเยอะแบบป๋าย่นแล้วก็เรียกว่าไม่แก่อย่างนี้ก็เรียกว่าไม่แก่อะไรที่ไม่แก่สมองเขาไม่แก่ปัญญาเขาไม่แก่แต่บรรดาคนแก่ที่เอาสีมาย้อมผมทำไฮไลท์ก็ทำเสียเงินเสียทองไอ้พวกนี้มันแก่ที่ปัญญาแก่ที่สมองแก่ที่ไม่มีความคิดแก่ที่ไม่มีวิสัยทัศน์แต่เสือกจะอยากมีอำนาจคนพวกนี้นะครับเป็นปัญหาของประเทศอยู่ทุกวันนี้ตั้งหน้าตั้งตาเขียนกติกาขึ้นมาตั้งหน้าตั้งตาเขียนกฎเกณฑ์ขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นปัญหารัฐบาลไม่สามารถเดินหน้าได้หน้าที่ของฝ่ายบริหารในการที่จะใช้งบประมาณแผ่นดินมึงก็หาว่าเขาจะโกงแต่วันนี้ผมบอกเลยครับว่ามันมีคนโกงแล้วก็ผมบอกไปยังกลุ่มนายราเชนว่ามึงเอาเหตุผลอะไรมาบอกว่ามึงจะปิดปปชจะไปปกป้องปปชกูนี่จะไปปิดปปชแต่มึงเสือกไปปกป้องปปชก็ต้องเจอกันนายราเชน
วันนี้เนี่ยบอกเลยผู้หลักผู้ใหญ่รีบเคลียร์เลยครับถ้าไม่เคลียร์เนี่ยรับรองเลยครับว่าแม่งเกิดศึกประจันบานแน่นอนคงไม่เอาไว้หรอกครับเอาไว้ทำไมหนักแผ่นดินนนทบุรีเขาพี่น้อง6 อำเภอนนทบุรีเขาบอกว่ามึงเนี่ยหนักแผ่นดินนนทบุรีแล้วพี่น้องสมุทรปราการปทุมธานีเนี่ยเขาก็เห็นด้วยถ้าหากว่ามีคนหนักแผ่นดินนนทบุรีต้องไปทำให้แผ่นดินนนทบุรีมันสูงขึ้นคนโกงบ้านโกงเมืองคนทุจริตคอร์รัปชันคนที่กล่าวหาใส่ร้ายป้ายสีแต่สำนักงานปปช.โดยในวิชามหาคุณเป็นคนตะเภาเดียวกันเป็นคนแก่พวกเดียวกันไม่ทำอะไรนายวสันต์ สอยพิสุทธิ์ไปคนนายบุญทรงกุลบุภาไปคนวันนี้นายจรัญภักดีธนากุลผมบอกเลยครับนายวิเชียรมึงฟังเอาไว้ว่ากูนี่มีเหตุผลที่จะไปปิดปปช.แล้วไปบอกปปช.ว่ามึงต้องจัดการกับไอ้จรัญภักดีธนากุลต่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างมาก6 เสียงเนี่ยแหละข้อหามันคือตรงนี้เราเนี่ยมีความเจ็บปวดกันมาครับในกรณีของคุณทักษิณชินวัตรผมต้องเรียนนะครับว่าผมไม่ได้รื้อคดีเก่าแต่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงเมื่อเร็วๆนี้ภรรยาของนายจรัญภักดีธนากุลปรากฏว่าคดีนี้มีการสู้กันถึง3 ศาลชั้นต้นชี้มูลว่าภรรยานายจรัญภักดีธนากุลช่อโกงภรรยานายจรัญรับพวกก็ไปอุทธรณ์ยังศาลอุทธรณ์ยกร้องฝ่ายคนเสียหายก็ไม่ยอมคดีความยื่นไปยังศาลฎีกาสูงสุดแล้วท้ายที่สุดศาลฎีกาสูงสุดก็ตัดสินว่าภรรยานายจรัญภักดีธนากุลสมรู้ร่วมคิดกันโกงมีความผิดตัดสินออกมาอย่างชัดเจนแล้วเกี่ยวกับคุณทักษิณยังไงเกี่ยวกันยังไงคนทั้งโลกนี่เขารู้หมดมนุษย์ดาวอังคารเขายังได้ยินข่าวเลยมนุษย์ดาวอังคารยังได้ยินข่าวเลยว่าประเทศไทยเนี่ยไม่มีกฎหมายว่าถ้าหากว่าสามีภรรยาจะทำนิติกรรมกันต้องได้รับความยินยอมจากคู่สมรสคุณหญิงพจมานดาบาพงศ์เป็นภรรยาคุณทักษิณชินวัตรคุณทักษิณชินวัตรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคุณหญิงจะซื้อที่ดินรัชดากฎหมายบอกว่าสามีต้องเซ็นรับรู้คุณทักษิณก็ใช้ความเป็นสามีบังเอิญอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอาจจะพังเผยเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่ไปใช้บัตรของนายกรัฐมนตรีแต่นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงว่าท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีและที่สำคัญเป็นสามีโดยถูกต้องตามกฎหมายของคุณหญิงพจมานดาบาพงศ์แต่ปรากฏว่าสิ่งนี้กลายเป็นคดีความขึ้นมาแล้วก็ตัดสินคุณทักษิณชินวัตรโดยตุลาการศาลนูนโดยหนึ่งในนั้นก็คือนายจรัญภักดีธนากุลนี่แหละครับอยู่ในกระบวนการนั้นด้วยแล้วก็ส่งเรื่องนี้ชี้มูลความผิดไปยังศาลแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ตัดสินกันด้วยศาลเดียวแล้วครับพี่น้องเมื่อตัดสินการศาลเดียวอย่างนี้ใครมองแล้วก็รู้ว่าท้ายที่สุดแล้วผลจะออกมาอย่างไรแต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือคดีคุณทักษิณภรรยาของท่านคุณหญิงพจมานดามาพงศ์วันนี้ศาลยกคำร้องเงินที่ริบเอาไว้พร้อมดอกเบี้ยส่งคืนให้กับคุณหญิงเรียบร้อยนั่นหมายความว่าคุณหญิงไม่ผิดใช่ไหมครับเมื่อคุณหญิงไม่ผิดคุณทักษิณก็ต้องไม่ผิดด้วยใช่ไหมพี่น้องแล้วมึงตัดสินไปแล้วแบบเนี้ยจะทำยังไงผมถึงทักท้วงมาโดยตลอดว่าถ้าคุณจะชี้มูลนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่ากระทำการร่วมรู้เห็นเป็นใจปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตมึงต้องไปชี้มูลรัฐมนตรีพาณิชย์ก่อนต้องไปชี้มูลรัฐมนตรีบุญทรงก่อนและศาลก็ต้องตัดสินรัฐมนตรีบุญทรงก่อนว่าเสียหายยังไงทุจริตยังไงประเทศชาติเสียหายจากนโยบายนี้อย่างไรมากมายมหาศาลเป็นข้อเท็จจริงเท่าไหร่หลังจากนั้นดังหากคุณจึงจะดำเนินคดีกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้แต่เปล่าเลยปปช.นายวิชามหาคุณกลับไม่ดำเนินการตามนี้
กลับขึ้นทางด่วนเสีย40 บาทข้ามหัวประชาชนอย่างเราแล้วก็ถุยน้ำลายลงมาลดหัวประชาชนกูจะทำสักอย่างมึงจะทำไมน้ำลายมันตกใส่หัวมากๆตกใส่หน้ามากๆมันแล้วก็เริ่มมีกลิ่นเริ่มเหม็นแล้วก็ทนไม่ได้กับคำพูดว่ากูจะทำสักอย่างมึงจะทำไมกูก็บอกว่าต่อไปนี้ถ้ามึงทำกูก็จะไม่ให้มึงทำกูจะไม่ยอมให้มึงทำแล้วก็บอกว่าพวกมึงทั้งหลายเนี่ยไม่มีความชอบธรรมที่จะทำพอแท้จริงคือต้องเอาความจริงจากรัฐมนตรีบุญทรงให้ได้ก่อนเอาความจริงจากรัฐมนตรีบุญทรงให้เรียบร้อยแล้วจึงดำเนินการในส่วนของคุณยิ่งลักษณ์ถ้าหากรัฐมนตรีบุญทรงไม่มีความผิดนโยบายนี้ไม่ได้ล้มเหลวก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีคุณยิ่งลักษณ์นี่คือเหตุผลแล้วก็เป็นเหตุผลที่ว่าถ้าทำอย่างนี้มันจะเหมือนกับคุณทักษิณมันจะเหมือนกับคุณทักษิณแต่วันนี้ตัดสินคุณทักษิณไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ชัดเจนมากที่สุด3 ศาลครับพี่น้องตัดสินมาเรียบร้อยว่าภรรยาของนายจรัญภักดีธนากุลช่อโกงมีความผิดต้องชดใช้ค่าเสียหายต้องถูกดำเนินคดีตรงนี้เกี่ยวข้องกับนายจรัญยังไงกฎหมายกำหนดไว้ว่าสามีภรรยาจะทำนิติกรรมสามีต้องเซ็นภรรยาต้องเซ็นสามีต้องรับรองภรรยาต้องรับรองพอแท้จริงปรากฏมาว่านายจรัญภักดีธนากุลเซ็นยินยอมให้กับภรรยาดำเนินการถามว่านายจรัญภักดีธนากุลมีความผิดตามกระบวนกฎหมายแล้วหรือยังมันชัดเจนแล้วครับพี่น้องว่านี่คือเหตุผลของเราเป็นเหตุผลที่เราจะต้องไปปิดปปช.แล้วก็ไปบอกนายวิชามหาเนรคุณว่าถ้าหากว่ามึงจะทำคดีนี่คดีนี้นี่ศาลเขาตัดสินแล้วว่าภรรยาของนายจรัญภักดีธนากุลผิดกฎหมายให้นายวิชามหาคุณดำเนินคดีกับนายจรัญภักดีธนากุลเช่นเดียวกับกรณีคุณทักษิณชินวัตรตัดสินด้วยศาลเดียวนี่คือเหตุผลผมจึงบอกไปยังกปปส.นนทบุรีว่าถ้าหากว่าไม่มีเหตุผลเพียงพอมึงอย่าเสนอหน้ามาตีกินอย่าเสนอหน้ามาปิดมาคุ้มครองปปช.เท่ากับคุณคุ้มครองกบฏคุณคุ้มครองคนที่ละเมิดกฎหมายเท่ากับคุณมีส่วนได้เสียกับการที่สนับสนุนให้คนมีตำแหน่งหน้าที่ดำเนินความผิดตามประมวลกฎหมายดังนั้นแล้วจึงบอกด้วยความเคารพล่ะครับว่าครั้งนี้เนี่ยครับไม่ใช่ปิดเฉพาะปปช.แต่จะเอาองค์กรอิสระทุกองค์กรบุคคลที่ไม่รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลงจากที่นั่งทั้งหมดคนพวกนี้ไม่มีความชอบธรรมที่จะดำรงตำแหน่งอีกต่อไปผมเรียนไปยังพี่น้องครับที่ฟังทางบ้านพี่น้องที่รับฟังทางไทยไว้เรากวป.ทำงานไม่ได้ทำแบบสุกเอาเผากินถึงพวกผมจะเป็นเด็กๆเป็นคนรุ่นหลังแต่พวกผมเตรียมพร้อมครับไม่ได้ไปกล่าวหาไม่ได้ไปใส่ร้ายป้ายสีกรณีนี้เป็นกรณีสำคัญคุณทักษิณชินวัตรถูกตัดสินดำเนินคดีในฐานะเป็นพนักงานของรัฐนายวสันต์ สอยพิสุทธิ์นายจรัญภักดีธนากุลนายบุญส่งกุลบุภาบุคคลเหล่านี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีและส่งเรื่องไปยังศาลประแดกผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเช่นเดียวกับคุณทักษิณความผิดนี้จะต้องถูกดำเนินคดีสิ่งนี้เราต้องการที่จะชี้สังคมเห็นว่าวันนี้ปัญหาของประเทศไทยอยู่ที่คนนั่งใช้กฎหมายอยู่ที่คนนั่งใช้กฎหมายคนพวกนี้เสียงส่วนใหญ่ทุกครั้งเลยเป็นคนที่มาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหารเสียงส่วนน้อยเป็นเสียงที่พระมหากษัตริย์โปรดเกล้าแต่งตั้ง3 คนใน9 คนในขบวนการตุลาการ3 คนเป็นคนที่พระมหากษัตริย์ทรงพระ
ราชอำนาจโปรดเกล้าแต่งตั้งนั่นหมายความว่าบุคคล3 คนเขารู้ว่าเขากระทำการภายใต้พระประมาภิไธยแต่คน6 คนไม่รู้เพราะเนื่องจากว่าตัวเองไม่ได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งแต่ตัวเองอาศัยพระราชอำนาจอาศัยพระประมาภิไธยขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่เขาเรียกว่าการแอบอ้างเมื่อคุณแอบอ้างคุณจึงไม่เกรงกลัวและไม่เคารพพระราชอำนาจไม่เกรงกลัวและไม่เคารพในพระประมาภิไธยไม่เกรงกลัวและไม่เคารพในผลที่จะเกิดขึ้นกับการใช้อำนาจภายใต้พระประมาภิไธยขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคุณจึงกระทำการตัดสินไปโดยไม่ใช้หลักแห่งความบริสุทธิ์ยุติธรรมตัดสินด้วยความเอ็นเอียงตัดสินแล้วประชาชนเกิดข้อกังขาวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าการเลือกตั้ง2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะปรากฏว่าวันนี้เกิดกระแสการตื่นตัวของคนไทยทั่วทั้งแผ่นดินออกมาแต่งชุดดำกันพรุ่งนี้จะมีการจุดเทียนกันที่สนามหลวงเมื่อวานก็มีขบวนการของคนในกรุงเทพออกมาแสดงการคัดค้านไม่เห็นด้วยกับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างมากนี่คือความรู้สึกของประชาชนนี่คือหน้าที่ของประชาชนถ้าหากว่าคุณตัดสินด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมตัดสินตามที่คุณได้รับเข้าเฝ้าองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วเคารพในพระราชดำรัสของพระองค์ท่านคุณจะต้องน้อมเอาพระราชดำรัสของพระมหากษัตริย์ของเรามาใส่เกล้าใส่กระหม่อมว่าคุณมีหน้าที่อะไรหน้าที่ของคุณวันนี้คุณทำหน้าที่ของคุณแล้วทำให้เสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นี่คือเหตุผลของเราว่าไม่ควรอยู่อีกต่อไปไม่ควรอยู่อีกต่อไปที่สำคัญแต่ละคนมีบาดแผลติดตัวทั้งนั้นใช้อำนาจบาดใหญ่ใช้ตำแหน่งหน้าที่ทางการเมืองให้ครอบครัวและภรรยาไปแสวงหาผลประโยชน์ที่สำคัญไปช่อโกงประชาชนมีคำสั่งศาลออกมาอย่างชัดเจนในเมื่อคุณมาดงตำแหน่งรัฐธรรมนูญต้องบอกไว้อย่างชัดเจนก็ว่าคุณต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมภรรยาของคุณกระทำความผิดศาลฎีกาสูงสุดตัดสินแล้วว่ามีความผิดจริงคนที่ควรรับผิดชอบก็ต้องคือสามีของคนทำความผิดคือใครก็คือนายจรัญภักดิตนากุล1 ใน 6เสียงข้างมากตลอดเวลา2 วันก่อนออกมาลอยหน้าลอยตาไม่หวั่นไหวเลยว่า M79 นั้นจะลงบ้านอย่างไรโถไอ้สันดานจะสร้างภาพทั้งทีแม่งเอ้ยถ้ากูเป็นคนยิงกูยิงถึงห้องนอนมึงเลยสร้างภาพสร้างเหตุการณ์ก่อนการตัดสินคดีชี้2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะชี้ว่าเลือกตั้งเป็นโมฆะลงทุนลงแรงเป็นไงล่ะชาวบ้านเขาบาดเจ็บผมบอกเลยไม่มีใครทำหรอกก็ไอ้สันดานพวกมึงนี่แหละทำกันเองสร้างภาพกันขึ้นมาถามว่าเขาต้องการอะไรต้องการชี้ว่านี่เขาอะกำลังถูกคุกคามใครไปคุกคามมึงวันนี้ไม่มีใครคุกคามมึงหรอกนอกจากว่าความเลวความชั่วความระยำที่มึงทำเอาไว้บาปกรรมมันกำลังตามทันในจรัญภักดิตนากุลออกมาลอยหน้าลอยตาผมเรียนพี่น้องครับวันนี้กปปส.นนทบุรีบุกไปให้การสนับสนุนปปช.เข้าไปยึดของพื้นที่หน้าปปช.ผมติดตามข่าวนี้มาตั้งแต่ช่วงเที่ยงเข้าใจว่าพรุ่งนี้จะระดมกำลังและที่สำคัญคือขออภัยพระคุณเจ้าไอ้คนหัวโลนอาศัยผ้าเหลืองมันบอกจะยกกำลังไปสมทบเอาไงดีนะครับพี่น้องเอายังไงดีหนึ่งเลยครับพี่น้องผมประกาศไปยังเจ้าหน้าที่รัฐประกาศไปยังเจ้าหน้าที่บ้านเมืองให้ท่านดำเนินการเคลียร์ออกทันทีถ้าหากท่านไม่เคลียร์ออก
ผมก็จะบอกว่าสองผมขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่บอกว่าพร้อมแล้ววันนี้พร้อมแล้วหรือยังพร้อมหรือยังพี่น้องวันนี้กลับบ้านไปเก็บเสื้อเก็บผ้าเก็บสัมภาระเตรียมน้ำท่าอาหารให้พร้อมสิ่งที่อยู่ในท้องทั้งหมดอย่าปล่อยลงชักโครกถ่ายออกมาแล้วเก็บใส่ถุงมันได้ไม่มากเอาใส่น้ำคนเอาไปถุงที่ใส่อย่าใช้ถุงแบบหนาเอาถุงแบบบางแล้วพี่น้องมารวมตัวกันวันมะรืนนี้ไม่เกินตี 4บุกยึดคืนพื้นที่ถ้าไม่คืนก็เจอระเบิดชีวภาพเอาขี้ถล่มมันที่สำคัญคืออย่าปล่อยให้สอนลักษณ์มาลัยทองไปคนเดียวนะอย่าปล่อยให้หนุ่มโคราชไปเป็นเพื่อนสอนลักษณ์นะอย่าให้สมศักดิ์เดินตามไปเป็นเพื่อนหนุ่มโคราชนะอย่าให้ตู่กองพลเดินตามพวกผมไปนะพี่น้องนะต้องไปด้วยกันแล้วครั้งนี้ไปด้วยกันไหมพี่น้องมันมา500เราจะไปเท่าไหร่ดีเอาเท่าไหร่ดีนนทบุรีเขาเตรียมไว้แล้วจำนวนหนึ่งสมุทรปราการจะไปเท่าไหร่วันจันทร์ประกาศเลยหยุดงาน1 วันไปปปช.พม่าลามันยกทัพมาจากฝั่งตะวันตกผ่านจังหวัดกาญจนบุรีตีด่านต่างๆเข้ามาแล้วมายึดนนทบุรีเราเป็นคนไทยไปกู้เอกราชกันพี่น้องไปกู้แผ่นดินเราคืนกันไปกู้ความยุติธรรมของเราคืนกันไปด้วยกันไหมพี่น้องสมุทรปราการไปไม่ไปพี่น้องไปไม่ไปสู้มันไหมเอาแผ่นดินเราคืนไหมเอาความยุติธรรมคืนไหมไปด้วยกันพี่น้องวันจันทร์ยึดปปช.วันจันทร์บุกปปช.วันจันทร์ไล่พม่าลามันไล่ไอ้จังไล่คนหนักแผ่นดินผมเรียนพี่น้องครับจากปปช.นี้แหละจะเป็นจุดสำคัญบรรดาเส้นสายต่างๆที่อยู่ในกระบวนการองค์กรอิสระที่มาจากคณะรัฐประหารตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกกต.รวมทั้งองค์กรต่างๆที่มาอย่างไม่ถูกต้องชอบธรรมวันนี้มีแผลอยู่ในมือผมทั้งหมดไม่เว้นแม้แต่ตัวนายวิชามหาคุณก็มีบาดแผลที่ยิ่งใหญ่และเป็นบาดแผลที่ไม่จงรักภักดีด้วยเรื่องราวทั้งหมดจะมาเปิดกันหน้าปปช.เรื่องราวทั้งหมดจะมาตีแผ่กันแล้วพี่น้องประชาชนคนไทยท่านทั้งหลายจะเป็นคนตัดสินว่าสิ่งที่กวป.พวกผมและคณะดำเนินการนี้เป็นความชอบธรรมเป็นความถูกต้องหรือไม่ผมบอกแล้วพวกผมพร้อมที่จะลบแต่สิ่งที่เป็นอาวุธของพวกผมนั่นคือปัญญาและข้อเท็จจริงเอาปัญญาและข้อเท็จจริงมาบอกกับสังคมแล้วสังคมจะเป็นคนตัดสินเมื่อสังคมเห็นด้วยมันจะเกิดกระบวนการหลั่งไหลของมวลมหาประชาชนอย่างแท้จริงวันนี้ไงต้นเหตุของปัญหาของประเทศนี่ไงมูลเหตุที่ขัดขวางการเจริญมูลเหตุของการทำให้วันนี้ต้องไปติดต่อธุรกิจพายเรือแจวข้ามฟากระหว่างหนองคายกับลาวมันเป็นต้นเหตุที่ต้องคิดว่าต่อไปเราจะต้องกลับไปใช้เกวียนกันก็เพราะว่าบุคคลเหล่านี้เป็นปัญหาเป็นคนแก่จังไรแก่กาลีบ้านแก่กาลีเมืองแก่ไดโนเสาร์หลงยุคแต่หลงอำนาจตัวเองถ้าเอาคนเหล่านี้ออกไป
เอาคนกลุ่มนี้ออกไปเขียนกติกาเขียนกรอบกันขึ้นมาใหม่ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าเมื่อนั้นประเทศและประชาชนจะเดินหน้าประเทศเดินหน้าประเทศไม่ได้มีขาประเทศอยู่ที่เดิมแต่สิ่งที่ประเทศเดินหน้านั่นก็คือความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจสังคมของประชาชนรายได้ประชาชาติของประชาชนคนไทยจะมากมายมหาศาลขึ้นมานี่คือสิ่งที่เขาขัดขวางเราถามว่าทำไมก็เพราะเขาต้องการให้พวกเราจนเขาต้องการให้พวกเราต้องขอความช่วยเหลือจากเขาตลอดเวลาเขาต้องการที่จะกดขี่ข่มเหงเราเอาไว้ด้วยอาศัยสิ่งต่างๆมาช่วยเหลือเราแต่ถ้าหากว่าเราสามารถเติบโตยืนหยัดมีรายได้ช่วยเหลือตัวเองได้ถึงวันนั้นเราไม่ต้องพึ่งพาใครเราจะเป็นประชาชนที่สามารถช่วยเหลือกันได้สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อเท็จจริงวันนี้พี่น้องดูเรามีปัญหารัฐบาลมีปัญหาพี่น้องชาวนามีปัญหารู้ไหมวันนี้เนี่ยคนไทยเอาเงินไปที่ธกส.จำนวนเท่าไหร่2-3 บัญชีมีเงินจำนวนมหาศาลในขณะที่ประชาชนคนไทยอยู่ในวิกฤตเศรษฐกิจอยู่ในวิกฤตที่ถูกกดดันแต่ก็ยังมีเม็ดเงินจำนวนมหาศาลหลั่งไหลเข้าไปที่กกส.แต่ถ้าหากว่าเศรษฐกิจดีชีวิตของพวกเราดีรายได้ของเราดีนั่นหมายความว่าสิ่งเหล่านั้นจะไม่เป็นปัญหาของประเทศอีกต่อไปคนไทยทุกคนจะไม่ต้องรอรับความช่วยเหลือจากใครแต่เราจะช่วยเหลือเขากันเองและช่วยเหลือสังคมโลกด้วยนี่คือการเดินของประเทศไทยเขาขัดขวางทุกกระบวนการขัดขวางทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เราตกอยู่ในอำนาจให้เขาครอบงำผมจึงบอกเสมอว่ามึงครอบกะลากูมานานเต็มทีกะลาทางวัฒนธรรมใบนี้ถึงเวลาหรือยังพี่น้องที่ต้องช่วยกันเจาะกะลาทางวัฒนธรรมใบนี้เปิดประตูประเทศสู่อำนาจประชาชนมันถึงเวลาแล้วพี่น้องด้วยความเคารพครับไม่ว่าท่านจะเป็นคนกลุ่มไหนไม่ว่าท่านจะเป็นคนสีเสื้อไหนฟังเราดิครับแล้วท่านคิดท่านลองฟังพวกผมแล้วท่านคิดว่าพวกผมมีเหตุผลหรือไม่แล้วปัญหาที่แท้จริงมาอยู่ตรงนี้ใช่หรือไม่เราจะกลับไปใช้เรือแจวกลับไปใช้เกวียนกันอย่างนั้นหรือเปล่าเลยเราต้องทำให้ประเทศเราเดินหน้าได้ประเทศเดินหน้าไม่ใช่ประเทศมีขาแต่ประชาชนอย่างเราเนี่ยจะเติบใหญ่ขึ้นมาเราจึงเรียกร้องไงเรียกร้องเสรีภาพของเราเรียกร้องประชาธิปไตยมันเป็นความชอบธรรมครับพี่น้องผมยืนยันกับพี่น้องทุกคนที่อยู่ในประเทศนี้ว่านี่คือความชอบธรรมของเราเราเคารพกฎหมายเราเคารพกติกาเราเคารพการอยู่ร่วมกันในสังคมแล้วเราก็มีเหตุผลเราจึงนำมาเสนอและบอกกับพี่น้องอยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องครับวันจันทร์ใครไปด้วยพรุ่งนี้ลางานเก็บข้าวเก็บของไปปปช.ด้วยกันพี่น้องผมเรียนอีกครั้งหนึ่งย้ำไปถึงเจ้าหน้าที่บ้านเมืองถ้าหากว่าท่านไม่ดำเนินการสิ่งใดสิ่งหนึ่งพวกผมไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียววันนี้พวกผมพร้อมแล้วครับที่จะแตกหักอย่างแน่นอนไม่ได้คูเพราะครั้งนี้ผมขอเป็นการต่อสู้ยกสุดท้ายผมจะไม่ชกกันแบบมวยชิงแชมป์โลกแน่นอน12 ยกเพราะผมสายป่านไม่ยาวพอผมไม่ชกกันแบบมวยไทย5 ยกแต่ผมขอชกแบบมวยสากลสมัครเล่นชกแม่ง3 ยกนอกกันเลยชกกัน3 ยกยกนี้ยกที่3พี่น้องยกที่3นอกอย่างเดียวเท่านั้นนอกอย่างเดียวเอาละครับพี่น้องครับเรื่องราวต่างๆของคนที่เข้ามาจากอำนาจปลายกระบอกปืนเยอะแยะมากมายตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ5 ท่าน1 ท่านเพิ่งได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งเข้ามาไอ้คนนี้ผิดหนักเลยไอ้คนนี้ผิดหนักเลยผิดหนักยังไงทำงานภายใต้พระปรมาภิไธย
แต่ไม่รู้จักสำนึกพระมหากรุณาธิคุณกลับไปอยู่ในเสียงข้างมากจริงๆวันนี้มันต้องเป็น5-4แต่คนคนนี้ที่โปรดเกล้าแต่งตั้งขึ้นมาใหม่กลับไปยอมก้มหัวให้กับโจรให้อำนาจโจรอยู่เหนืออำนาจพระมหากษัตริย์นี่คือความไม่ชอบธรรมและคนนี้จะต้องโดนหนักที่สุดเราเคยไปทักท้วงมาแล้วสอนลักษณ์มาลัยทองเคยไปทักท้วงมาแต่ก็ดันทะลึ่งได้รับการคัดเลือกเข้ามานึกว่าจะเกิดสำนึกเปล่าเลยหาสำนึกไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเองไม่รู้จักว่าตัวเองทำหน้าที่อะไรไม่รู้จักว่ากระแสพระราชดำรัสสั่งมาอย่างไรการฝ่าฝืนกระแสพระราชดำรัสตัดสินแล้วทำให้เกิดความคลางแคลงใจตัดสินแล้วทำให้ประชาชนกังขาทำให้พรรคเกียรติของพระมหากษัตริย์เสื่อมเสียไอ้นี่เนรคุณและจังไรแน่นอนครับพี่น้องเอาละครับพี่น้องครับพูดกันตรงนี้พูดกันหมดเดี๋ยวมันจะจับทางได้ผมบอกนายวิชามหาคุณแล้วครับการที่นายวิชามหาคุณโดยที่เจ้าหน้าที่ของสำนักงานปปชออกมาบอกว่า6 คนไม่ได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งแต่มีกฎหมายโดยศาลปกครองได้พิพากษาไว้ให้ฟังเอาไว้ดีๆครับนายวิชามหาคุณมึงเจอดอกนี้แน่นอนรับรองได้ครับว่ามันแน่นอนดอกนี้แหละอ้างคำสั่งศาลใช่ไหมนายวิชามหาคุณอ้างคำสั่งศาลใช่ไหมแล้วมึงจะเจอแน่นอนว่ามึงนี่แหละไม่เคารพศาลผมสู้ด้วยแนวทางนี้พี่น้องสู้ด้วยแนวทางนี้แล้วเราจะพิสูจน์กันว่าท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เราสงสัยมาตลอดว่าบ้านเมืองนี้มัน2 มาตรฐานมันเป็นความจริงคุณทักษิณชินวัตรจะต้องได้กลับบ้านเพราะไอ้จรัญวัฒน์ไอ้จรัญภักดิธนากุลอย่างแน่นอนถ้าจรัญไม่ผิดจรัญไม่ถูกดำเนินคดีทักษิณกลับบ้านมาเลยคุณหญิงศาลยกฟ้องเมียจรัญศาลตัดสินว่าทำผิดจรัญไม่ถูกดำเนินคดีทักษิณก็ไม่ผิดเหมือนกันจำเอาไว้แล้วนี่แหละพี่น้องจะเอาทักษิณกลับบ้านด้วยกันเอาละครับวันนี้ขอบคุณจริงๆหลายคนเดินทางไปเขาตะโลแล้วก็ยังกลับมาที่นี่นี่คือน้ำใจของเราผมยกย่องพี่น้องขอปรบมือดังๆให้พี่น้องครับขอบคุณครับพี่น้องครับ